สบายดีเด้อพี่น้องมื้อนี้มากินข้าวกับอ้นเด้อปิ้งปลาเด้อพี่น้องอันนี้ก็แจ่วมักเล่นเด้อพี่น้องแจ่วเผ็ดผงอันนี้ก็ลวกพักในสวนนี่แหละพี่น้องมาเด้อกินกับอ้นเด้อพี่น้องเด้อสบายดีเด้อพี่น้องมาเด้อมากินข้าวกับน้องนุ๊กเอ้ยอ้นเด้อข้าวกับปิ้งปลาแจ่วมักเล่นลวกพักพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องกินข้าวกับอ้นเด้อกับน้องนุ๊กเด้อปิ้งปลากับลวกพักแจ่วมักเล่น นักมันดีมียอดมันแก้วดูยอดมันแก้วมันยอดมันตื้อยอดมันแก้วนี่เนาะยอดมันตื้อนี่เนาะยอดมันตื้อนี่เนาะเอาไว้สวนนี่เนาะมีปลามีเสียงเนาะเดินเข้ากับคนเดินเนาะน้องมุกปลามันกลางหลายเนาะใบถึงเซลเซลน้ำมันต้นอย่างมันนองพี่น้องอย่างห้องสีใกล้ๆกันทั้งคนเนี่ยคนละพักหัวมันนองเด้อพี่น้องเด้อเป็ดเสียงไก่เป็ดไก่หลายคนอ้อมแอมมีเรื่องเป็ดเรื่องไก่น้องเลยเรื่องไทยเรื่องมัน
องเชิงออกตามตัวหน่อยหน่อยแอมเล่นแอมปิดผมน้องน้องพอกินข้าวอ่ะกินข้าวละหรือว่ามันยอดมันจะละจะไม่ละห่วงน้อยเจ็ดในเฮือหัวเฮือนนี่แหละไม่ละห่วงน้ำท่วมหลายปีแล้วมันสลบคุณนึกไม่ละห่วงค่ะหวานพี่น้องลองดูเย็บมากับลวกแล้วมันหวานอยากเป็นแก้วหอมเพราะมันแก้วนี่มันลูกสายตาเลยพี่น้องกินแล้วมันลูกสายตาผมเอาเป็นยาอันนี้ว่ามันต้มผักต้นมันจะสีคมๆเนาะสีคมๆเลยพี่น้องถ้ามันต้นสีคมเพราะมันแก้วนี่เขาลวกกินนะมันจะคือพักนะผักปังมันจะออกเหนียวออกเหนียวมันมืดเนาะมาเป็นอย่าง
คล้ายๆคือเป็นอย่างคือผักปังเลยพี่น้องแซ่บพี่กับแจ่วรวมกับกับแจ่วแซ่บพี่น้องคลิปนี้ก่อนก็สิได้ลาไปก่อนเลยพี่น้องเด้อสบายดี